สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายลุงชาแนลนะคะสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะหลายคนคงสงสัยว่าในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์นั้นเขาจะมอบดอกกุหลาบให้แก่กันและดอกกุหลาบแต่ละสีนั้นมีความหมายว่าอย่างไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้สายลุงนะคะจะมาแนะนำให้เพื่อนๆทราบนะคะว่าดอกกุหลาบแต่ละสีนั้นบ่งบอกถึงความหมายอะไรกันค่ะกุหลาบสีแดงไม่ว่าจะเป็นกุหลาบแดงอ่อนหรือแดงเข้มนะคะบ่งบอกถึงการตกหลุมรักหรือแอบชอบใครสักคนมีความรักที่สุดแสนจะลึกซึ้งมั่นคงรักไม่จืดจางจากหัวใจค่ะกุหลาบสีขาวนะคะเป็นสีแห่งความรักที่ใสสะอาดนะคะบริสุทธิ์น่าทนุถนอมโดยไม่คิดเลยว่าความรักที่มอบให้ไปนั้นจะได้ความรักตอบกลับมาหรือเปล่าค่ะกุหลาบสีชมพูเป็นสีแห่งความโรแมนติกนะคะเป็นความโรแมนติกที่แสดงถึงความรักที่หวานซึ้งที่ผู้ให้มีต่อผู้รับแต่ก็อย่าเพิ่งดีใจเพราะว่ามันไม่ได้เป็นความรักที่ลึกซึ้งแค่เป็นเพียงรักที่ฉับฉวยต้องการเปลี่ยนแปลงเพื่อแสวงหาสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดเท่านั้นเองค่ะดอกกุหลาบสีส้มสีส้มเป็นสีแห่งความสดใสสื่อให้เห็นถึงความสดใสความเป็นตัวของตัวเองของผู้รับเมื่ออยู่ใกล้แล้วทำให้รู้สึกอบอุ่นและยังบ่งบอกความในใจถึงความรักและสิ่งที่ผ่านมาด้วยกันค่ะกุหลาบสีเหลืองสีแห่งมิตรภาพสีเหลืองนั้นเป็นตัวแทนแห่งมิตรภาพและยังสื่อถึงความห่วงใยของผู้ให้ด้วยหลายคนเชื่อว่าเป็นดอกไม้ที่ใช้สำหรับเยี่ยมผู้ป่วยแต่จริงๆแล้วก็สามารถให้กับเพื่อนๆเนื่องในโอกาสพิเศษได้เช่นกันค่ะกุหลาบสีฟ้าสีแห่งความอดทนแข็งแกร่งเชื่อว่าเป็นดอกไม้แห่งความอดทนแข็งแกร่งดอกไม้แห่งความฝันที่สวยงามและมั่นคงตลอดกาลค่ะกุหลาบสีม่วงสีแห่งความสำเร็จในชีวิตการงานบางคนคงคิดว่ามันเป็นดอกกุหลาบที่สื่อถึงความเศร้านั่นก็เป็นอีกหนึ่งความหมายหนึ่งแต่ถ้ามองในแง่ของความสุขกุหลาบสีม่วงยังสื่อให้เห็นถึงความสำเร็จในชีวิตการงานได้อีกด้วยค่ะกุหลาบสีดำสีแห่งรักนิรันดร์ความหมายของกุหลาบสีดำนั้นอาจจะลืมไปแล้วจนถึงวันนี้นะคะได้รื้อฟื้นความหมายอีกครั้งหลายคนคงให้สีดำแทนความเสียใจและโศกเศร้าแต่ความหมายของกุหลาบสีดำที่แท้จริงแล้วนั้นมีความหมายที่ลึกซึ้งค่ะนั่นก็คือหมายถึงรักนิรันดร์แต่ในความเป็นจริงดอกกุหลาบสีดำมันไม่เคยมีอยู่จริงค่ะค่ะเป็นไงคะเพื่อนก็พอจะได้รู้ความหมายของกุหลาบแต่ละสีกันไปแล้วนะคะสำหรับเทศกาลวันวาเลนไทน์นี้นะคะก็อวยพรให้ทุกคนนะคะแฮปปี้วาเลนไทน์เดย์ค่ะมีความสุขในวันวาเลนไทน์นะคะทุกคนขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะทุกคนที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเลยนะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับสายลุงด้วยค่ะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของสายลุงนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ